Moon Prism Power Makeup. Right. Moon Prism Power Makeup. ตอนนี้เป็นเวลาตี 1นะคะตี 1ของวันจันทร์ก็คือแบบผ่านวันอาทิตย์มาแล้วมาอยู่ที่วันจันทร์แล้วจริงมีความคิดตอนนี้แหละว่า เดี๋ยววันนี้จะถ่าย24 hour vlog ก่อนหน้านี้รู้สึกแบบเหมือนไม่ค่อยสบายร่างกายมันเพลียๆก็เลยพักมาประมาณ2วันแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยก็จะกลายเป็นวันที่ถ่ายงานแบบอัดแน่นมากๆก็เลยคิดว่ามันน่าสนใจสำหรับคนที่รอดู one day vlog with me ว่าวันๆเนี่ยเราทำอะไรบ้างแล้วเวลาบอกว่าทำงานเนี่ยคือทำงานอะไรคิดว่าตี 1ของพรุ่งนี้เราก็คงยังไม่นอนฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มถ่ายตั้งแต่ตอนนี้เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนเช้านะคะขอเวลาไปนอน7 ชั่วโมง Good nightอะไรครับทำอะไรครับถามจริงนี่ห้องใครนี่ห้องใครฮะYou don't actually believe a single word I'm saying, do you? Oh, sure, of course I believe you. Great. Just repeat the words I'm about to say, all right? Moon Prism Power Makeup. Right. Moon Prism Power Makeup. ตอนนี้จริงก็เสร็จสิ้นภารกิจถ่ายงานตอนหน้าสดแล้วนะคะคือเนี่ยตอนเนี้ย2:30แล้วอะปกติไม่ได้แต่งหน้าช้าขนาดนี้นะแต่ว่าวันนี้เราต้องถ่ายตอนที่แบบสระผมด้วยคือขั้นตอนก็จะเตรียมนู่นนี่วุ่นวายใช่ไหมเอาเป็นว่าเดี๋ยวจริงจะรีบแต่งหน้าแล้วก็รีบถ่ายงานหลังจากนี้อันนี้จริงเปลี่ยนมาใช้ G7X ถ่ายเพราะว่าเหมือนฝนจะตกแล้วนี่ก็เลยเปิดไฟข้างหน้านะคะเพราะว่าถ้าใช้ iPhone ตอนนี้ก็คือทำร้ายกันแน่นอน ถ้าใครงงว่าปกติจริงแบบแพลนในการถ่ายงานยังไงคือจริงอาจจะจดในโน้ตว่าพรุ่งนี้ตอนถ่ายงานเราจะต้องถ่ายกี่งานแล้วก็ขั้นตอนการถ่ายเนี่ยถ้าเราสามารถถ่ายตอนที่หน้าสดได้ก็จะถ่ายตอนหน้าสดด้วยเหมือนแบบพยายามเรียงลำดับให้มัน
ไปได้ด้วยกันเราจะได้ไม่เสียเวลาวันอื่นแล้วคือตรงนี้จริงก็ยังช้ำอยู่นะใครแบบเป็นคนที่แบบช้ำสายเช้าแบบจริงบ้างเนี่ยลืมทาครีมกันแดดนี่คือบ่าย2เลยไม่ทาครีมกันแดดเลยเดี๋ยวจะเช็คคลิปนี้ไม่ได้มีสปอนเซอร์อะไรนะคะแบบไม่ได้มีเลยจริงๆอันนี้คือสิ่งทุกอย่างที่จริงใช้ประจำวัน Strange things are happening in this city. Even the police can't handle what's going on. A dangerous enemy has appeared. You're the only one who can defeat this enemy. You're the guardian that's been chosen for this mission.ตอนนี้ก็แต่งหน้าแต่งตัวเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราจะถ่ายคลิปกันไปเลยยาวมาไหมสบายจังเนาะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของจิงเบบี้จิงโกะนะคะสระผมยังไงให้ผมสวยออกมาเหมือนจะไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายไอโฟนคือดูสว่างเนาะความเป็นจริงคือตอนนี้มืดมากเลยทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูกล้องหลังคือมากจริงหิวข้าวมากเลยอะตั้งแต่เช้าที่โชว์ให้ดูว่ากินบะหมี่ไปอะก็คือยังไม่ได้กินอะไรเลยร้องอยู่นั่นแหละครับเนี่ยข้าวไข่ดองแซลมอนซูชิน้ำจิ้มแล้วก็หมูกรอบ
เมื่อกี้กินข้าวเสร็จปุ๊บก็ขึ้นมาบนห้อง แล้วก็เผลอเล่นมือถือก็เลยเพลินเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือขึ้นมาแล้วก็พอดีมีรุ่นพี่จริงเขาทำร้านจัดช่อดอกไม้แล้วเขาส่งช่อดอกไม้มาให้ก็เลยว่าจะถ่ายรูปให้ใช่ไหมก็ไปหยิบไมค์เซลฟี่อะไรอย่างนี้แล้วเห็นว่ารีโมทแบตมันหมดก็เลยเอารีโมทไปชาร์จแล้วจริงก็มือถือใส่ลิ้นชักก็หาไม่เจอประมาณ5 นาทีสมองกับความจำสั้นมากจริงๆคนถามเรื่องไมค์เซลฟี่มาเยอะมากก่อนหน้าที่จริงลงในวล็อกที่มันเป็นสีขาวๆอ่ะอันนั้นน่ะซื้อมาจากเกาหลีแต่ว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันไม่เสถียรมันกำลังจะพังแล้วแต่ว่าตอนนี้ที่จริงใช้อยู่ที่แบบตั้งถ่ายอันนี้ด้วยอะไรอย่างนี้ก็คือนี่นะคะของยุนเทงยุนถึงเขาก็จะมีรีโมทมาให้มันไม่น่าจะเป็นแบบที่เราสามารถพกไปแบบง่ายๆมันดูยากๆหน่อยมันดูหนักอ่ะไม่ได้เหมาะสำหรับแบบถือแบบเท่าไหร่เนาะแต่ว่ามันตั้งได้สูงดีจริงก็เลยกดมาเดี๋ยวจะโชว์สกิลการถ่ายรูปตัวเองให้ดูถ้าใครตามจริงจะรู้ว่าจริงถ่ายรูปเองเกือบจะทั้งหมดเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะแปะรูปให้ดูนะว่าถ่ายอะไรไปตอนนี้ก็ถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยนะคะเมื่อกี้จริงอัพลง IG ไปเรียบร้อยแล้วจะมาตัดคลิปกันตอนนี้ก็จะ3 ทุ่มแล้วทำไมเวลาผ่านไปเร็วขนาดนี้จะบอกว่าเมื่อคืนน่ะที่บอกว่าจะนอนตอนตี 1สรุปพอปิดไฟปุ๊บดูคลิปนอนตี 2สรุปก็คือตื่นแบบ9 โมงนะแต่ว่าตื่น9 โมงเราก็แบบพยายามรีบทำอะไรทุกอย่างแล้วนะทำไมเวลามันผ่านไปเร็วเนี่ยจริงๆจะบอกว่าก็ยังถ่ายคลิปไม่เสร็จมีคนไปถ่ายคลิปก่อนเวลาที่มีคลิปสปอนเซอร์อะไรเงี้ยไม่อยากให้คนคิดว่าโอ้โหสปอนแล้วแบบมันเป็นอะไรที่แบบเหมือนโฆษณาเต็มที่อะไรเงี้ยแต่จริงๆมันไม่ใช่อ่ะเหมือนเวลาเขาแบบบอกว่าเขาจะให้เราพูดถึงตัวนี้อะไรอย่างงี้ใช่ปะมันเป็นไอเดียเราที่จะนำเสนอยังไงสมมติว่าเขาบีฟมาให้แบบจำกัดมากๆอย่างนี้จริงก็จะแบบไม่ได้เราจะทำวิธีของเราอะไรเงี้ยทุกอย่างจริงๆมันก็คือเป็นคอนเทนต์เรานะทุกวันนี้เวลามีคลิปรีวิวอะไรมาเงี้ยเราพยายามคิดแล้วคิดอีกว่าเราจะรีวิวยังไงดีเพราะว่าเราไม่ชอบการทำแบบฟูลรีวิวให้มันดูแบบน่าเบื่อแต่ว่าถ้าสมมติไปแบบให้มันอยู่ในคลิปคอนเทนต์อย่างเงี้ยบางทีถ้าคนเสิร์ชหาแบบรีวิวโปรดักต์อันนี้เขาก็อาจจะไม่เจอช่วงนี้จริงเลยชอบทำเป็นรีวิวไดอารี่ไปที่แบบใช้โซวาซู7 วันใช้การนิเยศ3 วันอะไรเงี้ยอันนั้นคือใช้จริงๆเดี๋ยวต่อไปจริงจะลองเป็นตัวใหม่แล้วก็คลิปทุกคลิปเนี่ยเราก็ยังเป็นคนตัดต่อเองอย่างที่เห็นนี่คือชีวิตจริงของเราคือถ้าช่วงนี้อย่างเม้นใน YouTube อะไรเงี้ยถ้าเราตอบช้าต้องขอโทษจริงๆบางทีคือแบบเราโมแต่ทำนู่นทำนี่อ่ะอย่างวันนี้ก็แทบไม่ได้แตะมือถือเลยไม่รู้ว่าคนจะชอบดูวล็อกอะไรอย่างนี้ไหมอ่ะชอบกันไหมอ่ะคือถ้าเราได้ไปเที่ยวจริงๆเราก็มีรูปให้ทุกคนดูแล้วก็มีวล็อกให้ทุกคนดูแต่ถ้าเรายุ่งจริงๆมันก็เป็นอย่างที่เห็นมันก็มีอะไรให้ถ่ายเยอะแยะมากมายมีคอนเทนต์ตัวเองที่อยากทำอะไรอย่างนี้Time for no antics. Smile for the cameras. Oh, they like me now. Go ahead, wipe me down. She don't doubt a man, cause he ain't lock it down. Hey, do you think of me when I'm not around?ก็ไหนๆจริงจะบอกขั้นตอนการตัดคลิปของจริงแล้วกันคือจริงจะชอบตัดแบบพวกตัดชนคัดชนจริงจะคัดชนก่อนแบบว่าตัดที่มันไม่เกี่ยวออกไปพอได้อันนี้เสร็จปุ๊บจริงก็จะแบบใส่รูปใส่ text ประกอบใส่ซาวอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็จะค่อยใส่แบบ background music ไปทุกคนนี่เป็นเวลาตี 1แล้วนะคะจริงยังใช้ชีวิตไม่เสร็จแล้วถ้าใครดูมาถึงตรงนี้แล้วทิ้งคอมเมนต์ว่าวันนี้อยากกินอะไรเป็นรหัสลับระหว่างเราถ้าใครดูไม่ถึงเขาก็จะไม่รู้ใครกดข้ามเขาก็จะไม่รู้แต่ว่าถ้าใครดูถึงตรงนี้คอมเมนต์ว่าวันนี้อยากกินอะไร random โอเคไหม Oh baby hair mask 처음엔 바다 끝에 뭐가 있을까 다른 무언가 세상과는 먼 얘기 구름 위로 올라가면 보일까 천사와 나 바보는 아이들 왜 이래 날 제거버린 걸까 뭔가 잃어버린 기억
이제 나의 그 작은 소망과 꿈을 잊지 않길 저 하늘 속에 숨스길래 나 이제 커버린 걸까 뭔가 อย่างที่บอกนะคะคือสภาพผมจริงมันไม่ได้เฮลตี้ขนาดนั้นนะ Look like art, shawty, you look like. I hear you like pina coladas. Like that, she not one for drama. Big smile, get it from her mama. Hey, please, that's your shoes for you get my Honda. Looking like, look like art. Hot hills, look like art. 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 เฮ้ยเสียงหาย ตอนนี้เป็นเวลาตี 4:40นะคะเมคอัพก็คือติดทนหน้าจริงมากปกติจริงไม่ได้ทำงานเป็นบ้าขนาดนี้ทุกวันนะคะบางทีมันอาจจะแค่แบบครึ่งหนึ่งก็นี่กำลัง export ไฟล์นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะอาบน้ำล้างหน้าเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเจอกันในเวอร์ชันชุดนอนแล้วก็บำรุงผิวนะคะหน้าตาดูสดใสเนาะแต่ข้างในคืออ๋อง ถ้าใครสงสัยว่าจะตี 5แล้วยังจะบำรุงหน้าอีกเหรอบอกเลยว่าใช่ไม่ต้องสงสัยนะอันนี้ก็คือใช้ตามรูทีนสวาสูที่รีวิวไปอีกยังใช้อยู่ใช้จะหมดแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าเจงใส่คอนแทคนานมากใครที่แบบไม่จำเป็นต้องใส่นานก็ไม่ต้องทำตามนะมันไม่ดีเท่าไหร่มันไม่ดีเลยแหละแต่จริงๆถ้าแบบเจงใส่คอนแทคนานขนาดเนี้ยวันต่อมาเจงอาจจะใส่เป็นรายวันแล้วก็ใส่แบบเดียวขยันบำรุงหน้า ขยันบำรุงหน้าไปอีกโอ้โหตาบอดเลยมองไม่เห็นเลย ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 5นะคะ นี่ก็เป็นชีวิตจริงของเรา คือมันก็ไม่ได้เป็นอย่างนี้ทุกวันอย่างที่บอก แต่ถ้าวันไหนที่มันแบบมีหลายอย่างที่ต้องทำจริงๆมันก็จะประมาณนี้ คือเราก็จะพยายามแบบไล่ลำดับว่าเราต้องทำอะไรก่อนทำอะไรหลัง แล้วก็ระหว่างนั้นทำอะไรได้บ้างอะไรประมาณนี้นะมันอาจจะดูไม่น่าเชื่อ แต่ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นในวันหนึ่งจริงๆอย่างการถ่ายคลิปอย่างเงี้ยบางทีเราถ่ายคลิปIG 1 นาทีมันอาจจะเป็นแค่60 วิใน IG แต่ว่าเราอาจจะถ่ายประมาณ3 ชั่วโมงเพราะเกิดขึ้นมาแล้วหรือว่าคลิปแต่งหน้าใน YouTube อย่างนี้ถ้าเรารู้สึกแบบไม่ค่อยดีกับลุคนี้เท่าไหร่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาบางทีก็ใช้เวลาหลายชั่วโมงเหมือนกันแล้วก็อย่างวล็อกอย่างเงี้ยมันไม่ได้อัดนานขนาดนั้นแต่ว่ามันตัดนานมากหรือว่าก็จะมีหลายคนมาว่าจริงหรือว่าใช้ชีวิตอย่างนี้มันแบบมันไม่ดีเลยนะมันสุขภาพไม่ดีเลยนะแต่ว่าเราก็พยายามบาลานซ์นะวันไหนนอนวันไหนพักก็คือพักวันไหนเป็นบ้าคือเป็นบ้าแบบนี้ตอนนี้เรายังพาไปเที่ยวต่างประเทศไม่ได้ฉะนั้นเราก็จะให้ดูก่อนละกันว่าอยู่เมืองไทยเราทำอะไรบ้างซึ่งอยู่เมืองไทยเราก็ทำงานประมาณนี้แหละคนอาจจะคิดว่าเวลาเราไปเที่ยวเราแบบดูแบบชิลมากเลยชีวิตมีแต่เที่ยวอย่างเงี้ยแต่อันนี้คือเบื้องหลังการทำงานจริงๆอ่ะมันอาจจะไม่ได้สนุกเท่าเวลาเราทำฟอกเที่ยวแต่อันนี้มันก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเรามันเป็นส่วนใหญ่เลยที่ทำให้เราสามารถไปเที่ยวแล้วก็ทำฟอกต่างประเทศได้ฉะนั้นเราก็รู้สึกขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนเราเสมอมาแล้วก็จะพยายามตั้งใจทำคอนเทนต์ไปเรื่อยๆโอเคว่าน่าจะโดนไล่ให้ไปนอนแล้วงั้นเราไปนอนดีกว่าทุกคนเทคแคร์สุขภาพด้วยนะคะ지금